หลังจากลูกน้อยมีอายุครบ 6 เดือนขึ้นไปแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาของการให้อาหารเสริมแล้ว คุณแม่ควรเลือกอาหารที่ให้พลังงานและโปรตีนสูงซึ่งมีอยู่ในไข่และเนื้อสัตว์วันนี้ Mom's Cooking มีเมนูซุปเพื่อลูกน้อยวัยเริ่มอาหารเสริมอย่างซุปหมูข้าวโพดมาฝากค่ะต้มน้ำซุปให้เดือดตามด้วยหมูสับนะคะลงไปต้มจนหมูสุกใส่หอมหัวใหญ่ใส่ข้าวโพดต้มสุกค่ะต้มให้ทุกอย่างนิ่มนะคะพอทุกอย่างสุกจนนิ่มแล้วก็ยกลงจากเตาค่ะพอซุปเย็นลงนะคะให้นำใส่เครื่องปั่นค่ะแล้วก็ปั่นให้ทุกอย่างละเอียดเลยค่ะเสร็จแล้วก็เทใส่ถ้วยนะคะแค่นี้ก็พร้อมป้อนเจ้าตัวน้อยแล้วล่ะค่ะติดตามเมนูอาหารเด็กทุกช่วงวัยได้ใน Mom's Cooking ค่ะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ